วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอา3เมนูไข่เจียวคีโตลดน้ำหนักนะคะที่ทำง่ายและใช้เวลารวดเร็วนะคะเหมาะสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลานะคะและเป็นเมนูประหยัดเงินด้วยค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูแรกกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราเตรียมนะคะในส่วนของนี่เลยนะคะหั่นให้ละเอียดหน่อยนึงนะเวลาลงในไข่แล้วมันจะแบบกรุบๆพอดีนะคะค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้พริกนะคะเพื่อเร่งการเผาผลาญนะถ้าเกิดคนที่ไม่ต้องการให้มันเผ็ดมากนะคะก็หั่นพริกออกอย่างนี้นะคะหั่นชิ้นเฉียงก็ได้นะคะหรือจะเอาแบบอย่างนี้ออกนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เผ็ดเยอะนะคะก็พริกเนี่ยจะช่วยเร่งการเผาผลาญได้ดีนะคะหรือใครจะใส่พริกหวานก็อร่อยนะเราจะใช้ไข่ประมาณ4 ฟองนะคะเพื่อที่จะได้ไข่ที่สวยนะแต่ถ้าเป็นเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่กว่านี้นะคะอย่างเช่นเบอร์1หรือเบอร์0นะคะสามารถใช้แค่ประมาณ2 ฟอง3 ฟองได้นะคะตีไข่ให้เข้ากันก่อนค่ะทานตะวันนะคะหรือน้ำมันซันฟลาวเวอร์ก็ได้นะคะใส่ลงไปค่ะหลังจากนั้นนะคะให้ใส่พริกสดลงไปด้วยค่ะต้องเอาขอบด้านข้างอย่างนี้นะคะคนให้ตรงกลางมันสุกด้วยนะมันจะได้สุกทั่วนะคะแล้วก็เป็นก้อนที่กลมนะเอาละค่ะเรากลับด้านแล้วนะคะเดี๋ยวรอสุกแล้วจัดการกันค่ะแล้วนะคะสำหรับไข่เจียวนะคะเห็ดเข็มทองนะคะก็บอกเลยว่ากลมสวยมากๆเลยนะคะแล้วเราตกแต่งจานนิดนึงก่อนเสิร์ฟนะคะทานคู่กับซอสครีนอะไรก็ได้นะคะรับรองอร่อยแน่นอนนะคะใช้ใบโหระพานะคะเพื่อที่จะได้ช่วยระบบย่อยอาหารนะคะแล้วก็ท้องไม่อืดด้วยนะคะแถมได้วิตามินซีที่เข้มข้นมากๆเลยอย่างที่2ค่ะไข่เราใช้ไข่ประมาณ2 ฟองเราไปเริ่มกันเลยค่ะไปเริ่มเลยเนาะเร็วๆนี้จะสอนทำผงปรุงรสนะคะเสร็จนะคะเราก็ตีให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นนะคะให้ใส่ในส่วนของใบโหระพาลงไปเลยค่ะแล้วก็ใช้น้ำมันที่ใส่ลงไปเนี่ยนิดเดียวพอนะคะเราจะใช้น้ำมันนะคะในส่วนของน้ำมันมะกอกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะทีนี้นะคะเราจะใช้น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะนิดเดียวพอนะคะแล้วก็รอกระทะร้อนนิดนึงเราใช้เป็นหม้อทรงลึกอย่างนี้นะมันจะได้เขาเรียกอะไรนะจะได้ในส่วนของตัวไข่ที่หนานะคะนี่ค่ะแล้วรอมันร้อนนิดนึงนะรอกระทะร้อนนิดนึงนะคะแล้วเราถึงจะมาใส่ในส่วนของไข่นะคะที่เป็นไข่โหระพากันนะคะมันจะได้ไข่โหระพาที่หนานะหลักการจะคล้ายๆกับการทอดไข่ชะอมนั่นเองค่ะเริ่มกันคนนะเพื่อให้ตรงกลางมันสุกรู้ไหมแล้วเดี๋ยวมันจะได้พลิกได้อย่างเงี้ยคนไว้นะคะนี่เห็นไหมเนี่ยค่ะก็เป็นเมนูคลีนที่ทำง่ายนะคะบอกเลยคนอย่างนี้นะเดี๋ยวที่กันทำจะง่ายมากในการทำนี่นะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะให้จับตัวอย่างนี้ก็ตัวแล้วนะเดี๋ยวเรารอให้ด้านล่างมันแบบนี้เลยเนี่ยมันต้องขึ้นขอบนี้นะเดี๋ยวได้พลิกนะคะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะไงมั่งคะสำหรับเมนูนี้นะคะสำหรับไข่เจียวโหระพานะคะแบบง่ายๆสไตล์รักสุขภาพค่ะซึ่งเราสามารถทานกับซ
ซึ่งเราสามารถทานกับซอสมะเขือเทศคลีนได้ทีนี้เรามาทำไข่เจียวเร่งการเผาผลาญกันนะคะซึ่งเป็นไข่เจียวแบบคลีนกันนะคะไข่เจียวเต้าหู้นั่นเองค่ะเต้าหู้ไข่นะคะขั้นแรกนะคะให้เราหานะคะในส่วนของนะคะต้นหอมนะคะมาหั่นนะคะนะคะตามด้วยพริกนะคะเพื่อเร่งการเผาผลาญกันนะคะสไตล์คีนๆเนาะใครชอบเยอะก็ใส่พริกเยอะนะคะถ้าใครชอบน้อยๆก็ใส่พริกน้อยๆพอนะคะไม่ต้องเยอะมากหรอกในความคิดส่วนเต้าหู้ไข่ค่ะพักส่วนนี้ทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวเรามาตอกไข่กันนะคะและใช้น้ำปลาโลโซเดียมนะคะใส่นิดนึงค่ะจากนั้นนะคะให้เราใส่ในส่วนของพริกนะคะและเต้าหู้ไข่ลงไปนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดการกันนะคะโดยที่เราจะเลือกใช้น้ำมันที่เป็นน้ำมันดีนะคะก็คือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้ค่ะเอามาปาดนะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำมันที่ดีนะคะก็คือน้ำมันมะกอกมันร้อนนิดนึงใส่ลงไปค่ะเป็นไข่เจียวเร่งการเผาผลาญนะคะแถมมีเต้าหู้ไข่ด้วยนะคะเป็นไงมั่งคะทั้ง3เมนูทำไม่ยากเลยนะคะลองไปทำกันดูนะคะรับรองอร่อยแน่นอนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดี